เราเริ่มเลยนะครับบางท่านยังไม่เข้ามาไม่เป็นไร We're going to talk a bit about our response to risk and suffering in missions. อาจารย์อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับการตอบสนองของเราต่อความทุกข์และความเสี่ยงในการทำพันธกิจ So in your groups again, I have another question for you. อาจารย์มีคำถามสำหรับแต่ละกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มที่มาพร้อมแล้วเป็นอีกคำถามหนึ่ง Should we be sending missionaries to places that are known to be dangerous? คำถามก็คือว่าถ้าเรารู้ว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันเป็นอันตรายหรือมีอันตรายเราควรจะส่งมิชชันนารีหรือคนงานไปไหม Why, if you agree? ถ้าเราบอกว่าควรส่ง And why not if you don't? เราต้องอธิบายเหตุผลด้วยว่าทำไมต้องส่งหรือทำไมไม่ควรส่ง So I'll repeat the question. นะครับโจทย์ก็คือว่า Should we as a church, should the church ในฐานะที่เราเป็นคริสตจักรเนี่ย be sending missionaries to dangerous places? เราควรจะส่งมิชชันนารีของเราไปยังสถานที่ที่อันตรายหรือเปล่า Okay, are you ready to share? พร้อมที่จะแบ่งปันแล้วยังครับแต่ละกลุ่ม ถ้าพร้อ Okay. มแล้วช่วยเตรียมไมค์ไว้ด้วยนะครับ So if you could turn back facing me. ขอให้หันหน้ามาหาอาจารย์นะครับตอนนี้อาจารย์เริ่มมีบางอย่างที่จะแบ่งปันให้ฟัง In Acts chapter 1, we read, ในกิจการบทที่1นะครับ But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, ในกิจการบทที่1ข้อ8นะครับแต่ทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดช and you will be my witnesses ที่เราจะเป็นในบทที่8นะครับในบทที่1ข้อ8ที่เราจะท่องจำด้วยกันเป็นประจำ in Jerusalem. I think they can memorize it You know that, don't you? Yes. And in all of Judea, Samaria, and to the ends of the earth. But did Jesus really mean dangerous places? เมื่อพระเยซูคริสต์ตรัสถึงสถานที่เหล่านี้ที่จะส่งสาวกไปเนี่ยพระองค์หมายถึงสถานที่ที่อันตรายด้วยหรือเปล่า What do you think? ท่านคิดว่ายังไงครับ Who สุด wants- ปลายแผ่นดินโลกหมายถึงรวมทั้งอิรักอัฟกานิสถานอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่า Yes Okay, let's hear from you. Let's hear from the back อยาก first. จะฟังแต่ละกลุ่มนะครับท่านคิดยังไงถ้าเรารู้ว่าในฐานะที่เป็นคริสตจักรเนี่ยเรารู้ว่ามันอันตรายเราจะส่งไปหรือเปล่า Go to the back กลุ่มโน้นก่อนครับกลุ่มหลังก่อน Okay. ขอให้เราฟังนะครับเชิญครับ Should the church อันนี้ send เมื่อกี้ที่ตอบนะคะสำหรับส่วนตัวเองก็คือจะส่งไปนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าพระเจ้าเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ไปในพื้นที่ที่อันตรายแล้วคนที่นั่นเขาจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าได้ไงถ้าในมุมมองกลับกันถ้าในประเทศไทยเนี่ยถ้าหากว่ามิชชันนารีรุ่นแรกอ่ะเขากลัวตายเขากลัวความลำบากแล้วพวกเราอ่ะจะได้รับข่าวประเสริฐได้ยังไงจริงไหมคะ Yeah. Thank you. ขอบคุณมากครับ Another group ready? มีคนอื่นอีกไหมครับกลุ่มอื่นก็ได้ที่อยากจะแบ่งปัน Right at the back? We get เอา something ก to ลุ่มข้างห say? ลังก่อน ถ้าเรารู้ว่าอันตรายเราจะส่งไปไหมในฐานะคริสตจักรนะครับ ครับในกลุ่มเราก็มีการคุยกันนะครับว่าคนที่เขาอยากจะไปเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเขามีนิมิตเราก็ต้องให้เขาไปแต่ถ้าเรารู้ว่าที่นั่นเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงเกินไปพระเจ้าก็ประทานสติปัญญาให้กับเราเราก็ต้องคิดพิจารณาไตร่ตรองแต่มีคำหนึ่งที่อาจารย์เปโลได้พูดเป็นสิ่งที่น่าคิดในกิจการบทที่20ขณะที่ในเอเฟซัสในคริสตจักรนั้นรู้ว่าอาจารย์เปโลไปถึงเยรูซาเล็มต้องถูกจับแต่อาจารย์เปโลได้พูดคำหนึ่งที่น่าคิดก็คือว่าในข้อที่22นี่เนี่ยบัดนี้พระวิญญาณทรงนำข้าพเจ้าไปยังกรุงเยรูซาเล็มไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าที่นั่งบ้างข้าพเจ้าไม่ทราบ Yeah. จะเกิดขึ้นอะไรที่นั่งนะถ้าเกิดเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเราต้องไปครับ Thank you. ขอบคุณครับเชิญครับกลุ่มอื่นกลุ่มนี้พูดอะไรยัง Okay, this group is not. Okay.
คือคล้ายๆกับกลุ่มที่ผ่านมานะคะก็คือเหมือนกับว่าเราเห็นว่ามิชชันนารีเองเมื่อจะไปเนี่ยเขาได้รับนิมิตจากพระเจ้าที่จะเรียกเขาไปในที่นั้นแม้ว่าเขารู้ว่ามันอันตรายคริสตจักรเองก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมมิชชันนารีที่จะไปแต่คริสตจักรสามารถทำได้มากกว่านั้นด้วยการที่พยายามอย่างเต็มกำลังที่จะทำให้อันตรายนั้นอ่ะเหมือนกับว่าเบาน้อยลงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้คือในกำลังของเราที่สามารถทำได้เพื่อที่อย่างน้อยที่สุดเมื่อเขาไปเขาก็จะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ด้วยความไว้วางใจว่าเราเชื่อในมัทธิวบทที่28ข้อ19ถึง20ว่าพระองค์มีพระมหาบัญชาให้ไปสั่งสอนชนทุกชาติไม่ได้บางชาติแต่เป็นทุกชาติแล้วพระองค์ก็สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนะคะคริสตจักรก็ทำตามนั้น Thank you. Thank you. ครับ So you seem to be in agreement ดูเหมือนว่าทุกท่านเห็นพ้องกันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ that it's okay if God calls a person, then it's okay for ถ้า them พระ to เจ้าทรง go เรียก to ค a นนั้น difficult ไป place. เราเองก็จะต้องสนับสนุนส่งเข้าไปครับ As Christians, you agree in this room, but lots of times Christians do not always agree on this point. แม้ว่าเราจะเห็นพ้องกันในกลุ่มของเราในนี้นะครับปกติโดยทั่วไปคริสเตียนก็มักจะไม่เห็นพ้องกันในหลายเรื่องเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องนี้ There is a perspective in Christian circles มีมุมมองหนึ่งในวงการคริสเตียนนะครับ that if God has called you, you go. ที่บอกว่าถ้าพระเจ้าเรียกคุณคุณต้องไป Suffering and persecution is part of the Christian life. ความทุกข์และการข่มเหงเป็นส่วนหนึ่งของคริสเตียนชีวิตคริสเตียน And you witness for Christ. และคุณมีหน้าที่เป็นพยานของพระเยซูคริสต์ No matter what the risk. ไม่ว่าจะเสี่ยงยังไงคุณก็ต้องเป็นหรือต้องทำ That's one way of looking นั่น at it. เป็นมุมมองหนึ่งในวงการคริสเตียนที่เรามองในเรื่องมิชชั่น Another way of looking at it is อีกมุมมองหนึ่งมองว่า personal well-being is a blessing from God. เขามองว่าสวัสดิภาพสวัสดิการส่วนตัวเนี่ยเป็นพระพรจากพระเจ้า And some people think that because God has blessed you หลายคนคิดว่าเพราะว่าพระเจ้าอวยพรคุณเนี่ย with health and wealth, ด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยสุขภาพแข็งแรงที่มีอยู่ that's proof that you are a believer. นั่นแสดงว่าเป็นบทพิสูจน์ว่าคุณคือผู้เชื่อเพราะคุณมีสิ่งเหล่านี้ And they think that if you suffer, that's outside of God's will. หลายคนคิดว่าถ้าคุณทนทุกข์เป็นทุกข์แสดงว่าคุณอยู่นอกจากน้ำพระทัยของพระเจ้าหมายถึงว่าเป็นมุมมองหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนถ้าความทุกข์เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า Have you come across that? And then there is another perspective. There's the third ก็ perspective. ยังมีอีกมุมมองที่3ในวงการคริสเตียนที่มองเกี่ยวกับพันธกิจ We need to be wise witnesses. ก็คือมุมมองที่บอกว่าเราจะต้องเป็นพยานที่ฉลาด So while we accept some risk and suffering, แม้เราจะต้องยอมรับความทุกข์หรือความเสี่ยงในระดับหนึ่งเนี่ย we're not going to be foolish. เราก็ต้องไม่เป็นคนโง่เขลา We're not just going to run out there เราไม่ใช่ต้องบ้าบิ่นออกไปเผชิญหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง and let the bullets come. แล้วก็อ้างแขนออกรับลูกกระสุนอะไรพวกนั้น So it's a balancing act. เราต้องรักพูดง่ายๆคือความสมดุลเป็นสิ่งสำคัญในมุมมองที่3 Would someone read Matthew 10, ให้สักคนหนึ่งนะครับถ้ามีพระคัมภีร์เราจะเปิดไปมัทธิวบทที่10ด้วยกัน 10 verse 16 for me. มัทธิวบทที่10ข้อ16นะครับมัทธิวบทที่10ข้อ16 10 verse 10, 16. โอเค one verse or all the way There's just the verse. โอเค I will read ผมจะอ่านให้ฟังนะครับมัทธิวบทที่10ข้อ16บอกว่าดูเถิดเราใช้พวกท่านไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางหมาป่าเหตุฉะนั้นจงฉลาดเหมือนงูและไม่มีภัยเหมือนนกพิราบ So Jesus is saying, I'm sending you out as sheep to the slaughter. พระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์กำลังส่งเราทั้งหลายออกไปเป็นเหมือนแกะที่อยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่า Sheep among the wolves. นะครับเป็นแกะที่อยู่ท่ามกลางหมาป่า But you need to be as shrewd as snakes และเราจะต้องเป็นคนที่ฉลาดเหมือนงู and innocent as doves. แล้วก็สุภาพนะครับเหมือนนกพิราบ
What does that mean, you think? อันนั้นหมายถึงอะไรครับในที่พระเยซูคริสต์ตรัสท่านคิดว่าหมายถึงอะไร Any ideas? How can we be as มีมุม shrewd มอง as ไหมครับว่า snakes เราจะเป็นฉลาดเหมือนงูแล้วก็อ่อนสุภาพ หรือไม่มีภัยเหมือนนกพิราบได้ยังไง and innocent as doves? มีใครมีแง่คิดที่ดีๆครับช่วยคิดดังๆออกมานะพระเยซูหมายถึงอะไรเมื่อตรัสตรงนี้เราตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยท่าทีแบบไหน Yep. It's not that we don't know the situation but we have to have a right attitude toward the situation that we are going to เหมือนกับถ้าเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายเนี่ยเราจะต้องฉลาดที่จะรู้ว่าสถานการณ์นั้นอันตราย If we put และ ourselves into the dangerous situation we have to be wise Yeah. แต่หาทางป้องกันตัวด้วย Also be ความถ่อมสุภาพ be on อะไรอย่า alert งเงี้ย and เหมือน be harmless as So you are wise. You're being a wise witness. คือความเป็นพยานที่ฉลาดนะครับเหมือนทัศนะที่ You recognize the danger. 3เรารู้ว่ามีอันตรายใช่ไหมครับเรารู้ว่ามีอันตราย You obey the call, แล้วก็เราขณะเดียวกันเราเชื่อฟังการทรงเรียก yet you're not going to act foolishly. แต่เราก็ไม่บ้าบิ่นใช่ไหมฮะความหมายคือเราไม่ใช่แบบประเภทว่าทำอะไรโดยไม่ได้ยั้งคิดอะไรพวกนั้น yes Yeah, and we'll talk a little bit more about that as we go along. So we're just talked about the 3 responses. เราพูดถึงการตอบสนอง3อย่างตะกี้ที่อาจารย์พูดไปนะครับ3มุมมอง So you see suffering and persecution, it's a promised part of the Christian life. มุมมองหนึ่งบอกว่าความทุกข์กับการข่มเหงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียน And we would all agree that that's true. และเราทุกคนเห็นด้วยนะครับว่านี่เป็นความจริง But the way you deal with it, แต่ว่าวิธีการที่เราจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย it's no matter what the risk, you're going to go for it. เราไม่ว่ามันจะเสี่ยงไงเราก็จะพร้อมที่จะไปเพราะเรารู้ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต There's a second perspective that if God has blessed you with wealth and health and happiness, that แต่ในมุมมองที่2บอกว่าถ้าพระเจ้าให้คุณมีความสุขให้มีสุขภาพดีมีสวัสดิภาพที่ดีเนี่ย surely God doesn't want you to suffer. นั่นก็แสดงว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้คุณพบกับความทุกข์ความลำบาก And then there's the third perspective แล้วก็มุมมองที่3ที่บอกไปที่บอกว่า that looks at it more as a balancing act. ซึ่งเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะสมดุลมากกว่า To be wise witnesses for นั่นหมายถึง Jesus. การเป็นพยานที่ฉลาดของพระเยซูคริสต์ And I like to think that my husband and I are wise witnesses. อาจารย์เชื่อว่าอาจารย์กับสามีเนี่ยเป็นพยานที่ฉลาดนะครับเมื่อรับใช้พระเจ้าที่ปากีสถาน We'll talk a little bit more about this as we go along. But first, I think it would be helpful โอเคอาจารย์คิดว่าเดี๋ยวมีบางอย่างที่อยากจะแบ่งปันที่จะเป็นประโยชน์กับเรา if we define security. ถ้าเราจะมาพูดถึงความมั่นคงด้วยกันนะครับในตามเอาท์ไลน์ที่เราพูดถึงว่าความมั่นคงคืออะไร There's a lot of talk about security these days. เพราะว่าปัจจุบันนี้เรามีการพูดถึงความมั่นคงมากความมั่นคงปลอดภัยของเราเนี่ยนะครับ You lock your doors so the thieves don't come in. เพราะว่าเราจะพูดถึงว่าเวลานอนหรืออยู่ในบ้านต้องล็อกประตูหรือไม่งั้นได้โจรขโมยเข้าบ้าน And when I was in Malaysia, not this time, but the time before, สมัยที่อาจารย์ไปอยู่ที่มาเลเซียเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย I had my purse snatched. มีคนมาเขาเรียกว่ากรีดกระเป๋าอาจารย์กระเป๋า So ตังค์ every time I go to Malaysia now, ทุกครั้งตั้งแต่ปังนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ไปประเทศมาเลเซีย I เนี่ย wear a little purse over my shoulder. อาจารย์จะพยายามระวังตัวมากขึ้นนะครับแล้วเอากระเป๋ามาอยู่ข้างหลั I ง keep ข้างหน้า all my credit cards and my cards safely in the room. แล้วก็จะเก็บพวกการ์ดต่างๆไว้ในห้องแล้วก็กระเป๋านี่ก็จะดูแลให้อย่างดีที่สุด And I only put a little bit of money in my แล้วก็ pocket ใส่เงินสดบ้างเล็กน้อยไว้ในกระเป๋ากางเกง because I've had the experience เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ถูกกรีดกระเป๋ามาก่อนหน้า of นี้ feeling insecure. เพราะรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่ที่นั่น And in the country I live in, security is a big issue. ในประเทศที่อาจารย์ทำงานและอาศัยอยู่เนี่ยเรื่องความมั่นคงปลอดภัยเป็นประเด็นใหญ่มาก You have night watchmen. เพราะว่า You have night watchmen to look after your house at night ที่นั่นจะมียามนะครับที่ต้องเฝ้าบ้านทุกคืน so that thieves don't come or Correct. terrorists don't come. เพื่อว่าพวกโจรผู้ร้ายต่างๆ จะไม่มาโจมตีหรือมาปล้น If there's protests going on,
or if there's some trouble that you know of, you don't go there. ถ้ามีเขาประท้วงนะในประเทศโน้นนะครับในประเทศปากีสถานถ้ามีการประท้วงหรือมีปัญหาเกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญต้องจำไว้ว่าห้ามไปใกล้บริเวณนั้นเด็ดขาด And the government has said, the Pakistan government has ordered that all Christian institutions have security cameras in place. นั่นเป็นนโยบายของรัฐบาลปากีสถานว่าสถาบันต่างๆของคริสเตียนจะต้องมีกล้องวงจรปิดทุกที่ So security in my country is a big issue. ฉะนั้นเรื่องความมั่นคงปลอดภัยในปากีสถานเนี่ยจึงเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่นั่น And governments on a larger scale, แล้วก็รัฐบาลนะครับโดยทั่วไปเนี่ย you worry about national security, don't ก็ you? จะพูดถึงความมั่นคงในระดับลึกขึ้นไปอีกก็คือมั่นคงระดับประเทศ In Pakistan, we live near India. ที่ประเทศปากีสถานที่อาจารย์อาศัยอยู่ใกล้กับประเทศอินเดีย India is on the east side. อินเดียอยู่ทางฝั่งตะวันออก China is on the top. จีนอยู่ด้านเหนือ And on the west side, you have Iran. ด้านตะวันตกก็มีอัฟกานิสถานและอิหร่าน So security is a very important thing. ฉะนั้นสถานที่อย่างนั้นในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยจึงเป็นประเด็นสำคัญมาก The government is often complaining that Indian terrorists are infiltrating. รัฐบาลของปากีสถานมักจะพูดตลอดเวลาหรือบ่นต่อว่าอินเดียเนี่ยส่งพวกโจรอะไรเข้ามานะครับฝึกอบรมพวกผู้ร้ายให้เข้ามาทำลายประเทศปากีสถานเลย The Afghan government says terrorists come into Afghanistan from Pakistan. พวกอัฟกานิสถานก็บอกว่าพวกโจรก่อการร้ายเนี่ยไม่ได้มาจากไหนมาจากปากีสถานนั่นแหละ So on a national level, in our countries, our governments worry about security. ในระดับประเทศที่นั่นก็คือรัฐบาลกำลังวิตกกังวลเรื่องความมั่นคงปลอดภัยในระดับประเทศของเขา So what does the word security mean, or to be คำว่า secure? ความมั่นคงหรือคำว่าการรู้สึกมั่นคงมันหมายถึงอะไรครับ Any ideas? มี How would แง่ you คิดไหม define ครับ it? อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้คิดเมื่อเราพูดถึงความมั่นคงหรือความรู้สึกมั่นคงเนี่ยเราหมายถึงอะไร Well, I looked it up in the dictionary. อาจารย์ดูในพจนานุกรมนะครับมีคำนิยามอยู่ที่นั่น And the dictionary said it was a state of being free ในพจนานุกรมบอกว่ามันเป็นสถานะของความรู้สึกเป็นอิสระ from danger or threat. หรือเป็นอิสระจากภัยคุกคามหรืออันตรายต่างๆนะครับ So a state of being free from danger or threat. สถานะของการเป็นอิสระจากภัยคุกคามหรืออันตรายนั่นคือความหมายตามพจนานุกรม And as Christians, นั้นในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย we sometimes say we're secure in Jesus Christ. บางครั้งเราพูดว่าเรามั่นคงในพระเยซูคริสต์ What do we mean by เรา that? หมายถึงอะไรเมื่อเราบอกว่าเรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยในพระเยซูคริสต์ Think about that for a few minutes. Again, talk about it at your ล table. องคุยกันในกลุ่มของเรานะครับว่าเมื่อเราบอกว่าเรามั่นคงปลอดภัยในพระเยซูคริสต์เราหมายถึงอะไร What do you mean? เรา when ห you มายถึง say? เหมือนคำนิยามในพจนานุกรมที่บอกว่าเราไม่มีภัยคุกคามไม่มีปัญหาเลยใช่หรือเปล่า So just a few minutes. What do you mean when we say we're secure in Jesus Christ? คุยกันในกลุ่มนะครับว่าเราหมายถึงอะไรเมื่อเราบอกว่าฉันรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในพระเยซูคริสต์ Okay, let's hear from you. เอานะครับอยากจะฟังความเห็นของแต่ละกลุ่มว่า This group. เมื่อเราบอกว่าเรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราหมายถึงอะไรเอากลุ่มแรกนี้ก่อนเลยครับอยู่ใกล้ กลุ่มอื่นช่วยฟังด้วยนะครับ คือการที่เราบอกว่าเรามั่นคงปลอดภัยในพระเยซูคริสต์หมายถึงว่า เรารู้ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าได้วางแผนการไว้หมดแล้ว คือพระเยซูอยู่ในการทรงควบคุมเหนือสถานการณ์ทุกอย่าง ไม่ว่าเราเจออะไรจะไม่มีลักษณะเป็นการบอกว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมไว้หรือว่าอันนี้ผิดแผนอย่างเงี้ยค่ะแต่รู้ว่าทุกสิ่งนั้นน่ะคือพระเจ้าหรือพระเยซูได้ทรงวางไว้แล้วว่าเราจะต้องเจอแบบนี้แล้วจะออกมาผลจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออยู่ภายใต้น้ำพระทัยของพระเจ้าเหมือนที่อยู่ในเยเรมีย์บทที่29ข้อ11ว่าเรารู้แผนการที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้าเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเพื่อให้อนาคตและความหวังใจกับเจ้า Thank you. ขอบคุณมากครับสุดยอดมากเชิญครับกลุ่มต่อไปเลยครับ ก็ส่วนตัวผมก็มองเรื่องความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่เรื่องของปัจจัยภายนอกหรือสิ่งแวดล้อมเป็นตัวนะ
ผมว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นมานะแล้วก็สิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้บอกก็คือว่าเมื่อท่านออกไปอยู่ต่อหน้าคนอื่นท่านไม่ต้องกลัวท่านต้องพูดอะไรพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงอยู่ด้วยผมเชื่อว่าสันติสุขที่แท้จริงอาจจะมาจากการทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมาและมีสันติสุขของพระเจ้าโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าที่เราจะมองเรื่องของปัจจัยภายนอกเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราชัดเจนประเด็นที่สองก็คือผมมองเรื่องของการครอบครองของพระเจ้าเพราะทุกๆเหตุการณ์ที่เราเข้าไปอยู่ในแต่ละสถานที่และพื้นที่ที่เรามีภาระใจพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เรามีภาระใจต้องไปอยู่ที่นั่นอยู่แล้วผมแน่นอนว่าการครอบครองของพระเจ้าก็อยู่เหนือที่นั่นอยู่แล้วลักษณะนี้ครับ Thank you. นี่ครับเชิญครับ ก็อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับแล้วให้ทุกท่านลองคิดดูนะครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเขาก็นั่งรถแดงเนี่ยจะเป็นรถแดงที่ขึ้นไปพระตำหนักแล้วก็เลยไปที่ดอยปุยนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าคนที่ขึ้นไปเนี่ยจะรู้ว่าทางขึ้นมันเล็กมากเหมือนกับรถมันจะวิ่งไปได้แค่ทางเดียวแต่จริงๆแล้วมันจะวิ่งสวนทางกันได้นะครับอาจารย์ท่านนี้ก็ขึ้นไปบนรถแล้วก็ทุกคนที่อยู่บนรถมีความกลัวแต่ลูกชายของคนขับรถอยู่ข้างหลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเขาไม่มีความกลัวอาจารย์เขาเลยถามว่าเนี่ยหนูไม่กลัวมั้งเหรอข้างๆเป็นเหวแล้วไม่มีอะไรเลยเด็กคนนั้นตอบว่ากลัวทำไมครับพ่อผมขับรถอยู่เขาขับมาต้องนานแล้วนั่นหมายถึงว่าอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยเด็กคนเนี้ยเขาเชื่อถือพ่อสร้างความมั่นคงให้เขาพ่อสร้างความปลอดภัยให้เขามาหลายปีเพราะนั้นเด็กคนนี้จะไม่มีความกลัวในขณะที่พ่อเขาขับรถครับ So we have a heavenly Father. เรามีคุณพ่อพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์นะครับเป็นคนขับ เชิญครับแถวหน้าครับเวลาเราดูในพระคัมภีร์เนี่ยเราก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างว่าความมั่นคงก็ไม่มั่นคงใช่ไหมฮะหรือความที่มั่นคงก็เป็นความมั่นคงที่พระเจ้าให้อันนี้มันมีอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจหรือไม่นะครับว่าคือมั่นคงคือความไม่เปลี่ยนแปลงในความเชื่อนะฮะเพราะว่าถ้าเราเห็นอาจารย์บโลเนี่ยมีหลายขั้นหลายตอนเหมือนกันที่ล้มไปนะฮะแต่พระเจ้าก็ช่วยนะฮะดังนั้นอยู่ในความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้าอันนี้คือความมั่นคง Thank you. Yeah. Being secure in God or in Jesus Christ การมีความมั่นคงในพระเจ้าหรือในพระเยซูคริสต์ does not mean that there's nothing bad going to happen to us. ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่มีปัญหาหรืออันตราย It ในชีวิต doesn't ของ mean เรา someone may not lose their life. จะไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครสูญเสียชีวิต But it does mean that in Jesus we do have the ultimate victory, don't we? แต่หมายความว่าในพระเยซูคริสต์เรามีชัยชนะนั่นเองนะครับ We have nothing to fear. เราไม่ต้องกลัวสิ่งใดนั่นคือความหมาย God is in เพราะ control. ว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง A lot of verses give us comfort when we're in difficult situations. พระคัมภีร์หลายข้อนะครับได้ให้ความมั่นใจกับเราเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบาก Some of the Psalms that โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือสดุดีหลายตอน talk about Jesus or God being our refuge and ซึ่ง strength. พูดถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา About living in the shelter of God's wings, that He's protecting us. ที่พูดถึงว่าเราทั้งหลายอาศัยอยู่ในที่ป้องกันความปลอดภัยภายใต้ปีกของพระองค์อะไรพวกนั้น For protection, we are protected in Him. เราได้รับการปกป้อง But it คุ้มครอง doesn't จากพระ mean องค์ bad things won't happen. แต่ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งร้ายๆจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา Yet we can't, because we believe in God's protection and care, we can't assume that all is going to be well. เราสามารถที่จะมั่นใจว่าทุกอย่างจะเกิดผลดีเพราะว่าเราอยู่ภายใต้การปกป้องของพระเจ้า And if we do some foolish things, แต่ถ้าเราทำอะไรที่โง่เขลาหรือบ้าบิ่นเนี่ย do we still expect God to protect us? เรายังคาดหวังว่าพระเจ้าจะปกป้องเราหรือเปล่านะครับหลวงพ่อคูณยังกระโดดเลย120 If I know it's dangerous to be in a certain, if a place, if there's a protest going ถ้า on, อาจารย์รู้ว่าถ้าจะไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้นที่มีการประท้วงมีปัญหาเนี่ยถ้ารู้ว่าไปแล้วมีอันตราย and I purposely go there, แล้วในส่วนอาจารย์ก็ตัดสินใจไปอะไรทำนองนี้ am I being a wise witness?
คิดว่าอาจารย์เป็นพยานที่ฉลาดหรือเปล่าครับ While I trust in God's protection, He also has given us some ability to think. แม้ว่าอาจารย์จะเชื่อในการปกป้องของพระเจ้าแต่เราก็มีสติปัญญามากพอที่จะคิด And to act wisely. และที่จะประพฤติตัวอย่างฉลาด So I'm not going to endanger myself or others เราจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในอันตรายโดยไม่จำเป็น for no reason. โดยไม่มีเหตุผล But I'm trusting in God that He is me in the place that He wants me to แต่ be. ว่าเราเชื่ออาจารย์เชื่อว่าเราเชื่อในพระเจ้าว่าพระองค์ต้องการให้เราไปในที่ที่พระองค์ต้องการให้เราไป And I think there is a role for the church and mission organizations to support each other. คริสตจักรและหน่วยงานมิชชั่นมีหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน Missions have been working in difficult places for a long, long time. อาจารย์ได้ทำงานในสถานที่ที่ยากลำบากมาเป็นเวลาหลายปี Missions have procedures and policies in place that help care for people and help them navigate and know how to respond in difficult situations. หน่วยงานมิชชั่นเนี่ยก็มีวิธีการมากมายในการที่จะสนับสนุนหรือให้ความรู้ในการที่จะแก้ปัญหาหรือรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากต่อคนที่ทำงานหน้าที่ในพื้นที่ They have people on the ground that can advise and help new people coming in and people as a group can make decisions together. มีหลายคนนะครับที่เรามีอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นผู้ให้คำแนะนำที่สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยเหลือในการให้คำแนะนำหรือหารือเมื่อต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญ But the church also, the churches in their home countries or the church in the country in which you're living also has a role to play. แต่ขณะเดียวกันนอกจากหน่วยงานมิชชั่นแล้วก็ได้จักในประเทศที่ส่งเข้ามาหรือประเทศที่เขาทำงานก็มีบทบาทในการที่จะให้ความสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกัน The church can help provide direction along with the mission organization. คืออยากสามารถที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานมิชชั่นในการที่จะให้แนวทางให้กับคนที่ทำงานที่นั่น The church can pray. และสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้น And never think that's a small thing. อย่าคิดว่านั่นเป็นเรื่องเล็กนะครับนั่นเป็นเรื่องใหญ่มาก I had a letter about 10 years ago. My husband and I received a letter in the เมื่อ mail. ประมาณ10 ปีที่แล้วอาจารย์กับสามีเนี่ยได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง We don't receive many letters anymore. อยู่ที่นั่นนะระยะนี้เราไม่ค่อยได้รับจดหมายแล้วนะครับเรามีอย่างอื่นแทน And it was from a lady I didn't even know. มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจารย์เองไม่รู้จักเป็นส่วนตัว And she said she was 84 years old. ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธออายุ84 ปี And she had been praying for interserved people for many, many แล้วก็ years. เธอได้ใช้เวลาอุทิศตัวอธิษฐานเผื่อพี่น้องในกลุ่ม Interserve มาหลายปีแล้ว And she had seen our family's publication picture in one of the publications. บังเอิญเธอได้เจอภาพถ่ายของครอบครัวของอาจารย์เนี่ยอยู่ในนิสารฉบับหนึ่ง And she said, I have seen your family grow up. ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าแม้ฉันเห็นครอบครัวของคุณเติบโตขึ้นนะ And I have been praying for you for many years. และฉันอธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณมาหลายปีมากแล้ว I wrote her. I never heard from her again. I'm sure she's in heaven now. หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินข่าวจากเธอเลยเชื่อว่าป่านนี้เธอคงอยู่สวรรค์แล้ว But never, consider it a small thing that the role of the church in praying. ในฐานะที่เราเป็นคริสตจักรที่อธิษฐานเผื่อมิชชั่นอย่าคิดว่านั่นเป็นงานเล็กๆ For each other and for the missionaries โดยเพราะการยิ่งการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันและการท่านเผื่องาน that your church is sending. ที่คริสตจักรของเราส่งออกไป And also member care or pastoral care is a very important thing that both church and missions can work together to อีกด้านห support. นึ่งที่คริสตจักรและหน่วยงานมิชชั่นสามารถทำร่วมกันในการให้ความช่วยเหลือมิชชันนารีก็คือในเรื่องของการให้การดูแลหรือการอภิบาลให้กับคนเหล่านั้น You can agree together how you're going to help care for these people that you've sent. ดูว่าเราจะให้การดูแลหรืออภิบาลคนเหล่านี้ที่เราส่งไปทำงานในพื้นที่อย่างไร And when people receive good pastoral care, they tend to stay longer on the field. เมื่อคนเหล่านั้นที่ทำงานนะครับได้รับการดูแลเอาใจใส่อภิบาลอย่างดีจากคริสตจักรเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะทำงานได้ยาวนานมากขึ้นในพื้นที่ So I want to encourage you, if you have missionaries that your church has sent to maybe other parts of Thailand or maybe to other places, อาจารย์อยากหนุนใจว่าเมื่อเราเป็นมิชชันนารีที่คริสตจักรเราจะส่งเราไปในที่ใดก็ตามเนี่ยนะครับ to become active in how you're supporting them in prayer
and in care for them. และอยากให้มีความให้ความสำคัญในการให้การดูแลอภิบาลและการอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้น Sometimes it's just an email or a note saying I'm praying for you, or I've been wondering how that situation is coming along, but it makes a huge difference. บางครั้งมันอาจเป็นแค่อีเมลหรือจดหมายเล็กๆที่ส่งไปบอกว่าเป็นยังไงบ้างเราอธิษฐานเผื่อคุณแค่นี้มันก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อการทำงานของคนที่อยู่ในพื้นที่ I don't think my husband and I would have stayed in Pakistan all the years we have if we didn't have the support. อาจารย์เชื่อว่าอาจารย์กับสามีคงไม่สามารถทำงานอยู่ในปากีสถานมาได้ถึง28ปีถ้าไม่ใช่เพราะคำอธิษฐานและการสนับสนุนจากพี่น้องผู้เชื่อและคริสตจักร So as followers of Jesus Christ, we don't intentionally seek suffering. ในฐานะที่เราเป็นสาวกของพระเยซูเราไม่จงใจที่จะมองหาปัญหาหรือความทุกข์ใส่กับตัวเองนะครับ But we recognize that some of the places that God has called us to serve in แต่เรารู้ว่าในบางที่ที่พระเจ้าเรียกเราให้ไปทำงานรับใช้เนี่ย increase our risk. มันมีความเสี่ยงสูง We're more exposed to illness, เรา to จะเจอ sickness. กับโรคภัยไข้เจ็บมากมาย We don't have the medical facilities we have in our own country. ในบางประเทศหรือประเทศที่อาจารย์อยู่นี่นะครับโรงพยาบาลหรือพวกคลินิกหายากมาก We don't have stable living conditions. แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ There's also loneliness. แล้วก็ยังมีความเหงาที่ตามมาด้วย And there's potential trauma from terrorists or from other means for our families and ourselves. แล้วนอกจากนั้นจะมีเรื่องความกลัววิตกกังวลเรื่องไอ้โจรก่อการร้ายหรืออะไรทั้งหลายแหละที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหรือตัวเอง But we acknowledge that God uses the suffering. แต่เราก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงใช้ความทุกข์ลำบาก So He uses the suffering that He allows in our lives to bring. Go ahead. No, go ahead. พระองค์ทรงใช้ความทุกข์ลำบากอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย He uses that suffering to bring about spiritual growth. เพื่อจะนำมาซึ่งการจำเริญขึ้นฝ่ายวิญญาณให้กับชีวิตของเรา And He's transforming us into His likeness. และเพื่อเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น And because He is transforming us into His likeness, เพราะว่าพระองค์ทรงเปลี่ยนเราให้เป็นเหมือนพระองค์เนี่ย we hope the people we minister to see Him in us. เราจึงหวังว่าผู้คนที่เรารับใช้อยู่กับเขาเนี่ยจะมองเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา So while we accept risks and suffering and sometimes even death ใน as ข a ณะ part ที่ of เรา the อาจจะ Christian ยอม life, รับความทุกข์ลำบากความเสี่ยงหรือบางครั้งอาจจะต้องยอมรับความตายที่เราเผชิญ it also is a bridge to the people we seek to minister to. แต่นั่นก็เป็นสะพานที่จะสารต่อไปยังผู้คนที่เราทั้งหลายกำลังรับใช้อยู่ And we recognize that risk and suffering is not just a personal thing. เรารู้ว่าความทุกข์และความเสี่ยงไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวเท่านั้นนะครับ The choices my husband and I make may affect all the members of our team. ทางเลือกที่อาจารย์กับสามีเลือกเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งทีมงานก็ได้ So again, we need to be wise. We need to act responsibly. ฉะนั้นเราต้องเลือกและต้องฉลาดและต้องเลือกอย่างรับผิดชอบ Okay. So while we accept risk and suffering, ในขณะที่เรายอมรับความทุกข์และความเสี่ยง we also get a lot more, I think, than we ever give. We get a lot more than we ever give. We receive more than เมื่อ we เรา ever. ยอมรับสิ่งนั้นเราก็จะได้รับมากกว่าที่เราได้รับซะอีก Is it difficult? ยากไหมครับที่จะยอมรับสิ่งเหล่านั้น Yes. ยากครับ Are there times when you think, Lord, why did you call me to this place? ในหลายครั้งที่อาจารย์คิดหรือหลายครั้งเราคิดว่าพระเจ้าเรียกเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมถึงให้เรามาอยู่ที่นี่ Yes, yes. But there is a peace and a joy in knowing that you are doing the will of God. แต่เราก็มีสันติสุขและความชื่นชมยินดีที่เรารู้ว่าที่จริงเรากำลังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า And we realize that even though it's difficult and we are weak, อาจารย์รู้ว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ยุ่งยากตัวเราเองจะอ่อนแอในหลายครั้ง God uses us in our weaknesses. แต่พระเจ้าก็ใช้เราในความอ่อนแอของเรา If anybody is here feels they are called to missions, มีใครบ้างในนี้นะครับรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังเรียกเราไปเป็นมิชชันนารีมีไหมครับ I encourage you, and you think, oh, I've got to do this and that, I'm really not good enough, or I'm too weak, I'm not a strong enough person, I'm not a strong enough Christian.
แต่อาจารย์อยากจะหนุนใจนะครับว่าอาจารย์เองเคยคิดเหมือนกันว่าโอ้ถ้าเป็นมิชชั่นจะต้องทำนั้นทำนี้ได้จริงๆอาจารย์ไม่ใช่คนอย่างนั้นเป็นคนอ่อนแอเป็นคริสเตียนที่ไม่ได้มีอะไรมากมาย I want to encourage you that missionaries are real people with the same issues that you have. อยากจะบอกความจริงว่ามิชชันนารีก็คือคนคนหนึ่งที่มีปัญหาเหมือนกับคนทั่วไป But God uses us in our weakness. แต่พระเจ้าก็ใช้เราในความอ่อนแอของเรา Okay. I thought the last few minutes I'm going to share some personal experiences about risk and suffering. อาจารย์อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวในช่วงสุดท้าย 2-3 นาทีเกี่ยวกับความทุกข์และความเสี่ยงที่อาจารย์เผชิญมา Okay. In Pakistan, we've had a number of times when it's been really difficult. ในขณะที่ทำงานที่ปากีสถานมีหลายครั้งที่เราเผชิญความยากลำบาก And one particular time was just after 9/11. ในช่วงหนึ่งนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่เขาระเบิดตึก 9/11 เนี่ยนะครับ You know, 91เนี่ยท่านรู้จัก it was that following summer. เป็นช่วงฤดูร้อนหลังจากเหตุการณ์นั้น Because of the uncertainty in Pakistan after 9/11 of what was going to happen in the country, เนื่องจากความไม่แน่นอนว่าหลังจากเหตุการณ์ 9/11 เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศปากีสถานหลังจากนั้น the boarding school that our children went to was closed. โรงเรียนประจำที่ลูกของอาจารย์ไปเรียนอยู่เนี่ยก็เลยปิดตัวลง And we had 3 teenage children, so we ended up going back to Canada for 4 months เพราะ at ว่า that มี point. ลูกเป็นวัยรุ่น3 คนในที่สุดวันนั้นก็ต้องพาลูกกลับไปที่แคนาดาเป็นเวลา4 เดือน Then we came back in after 4 months, and our children started school again. หลังจากนั้น4 เดือนกลับมาแล้วก็ลูกของอาจารย์ก็มาเริ่มเรียนอีกครั้งหนึ่ง And in July came, and the children had 3 weeks holiday. They had 3 weeks holiday. Our children had 3 weeks holiday in July. ช่วงเดือนกรกฎาคมเขามีวันหยุดอยู่3 สัปดาห์ด้วยกัน And we went with some friends to a lake. เขาก็พาครอบครัวไปกับเพื่อนนะครับไปที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง It was another couple with 2 teenage children as well. เป็นอีกคู่หนึ่งที่มีลูกเป็นวัยรุ่น 2-3 คนเหมือนกัน Our twins, our boy and a girl, Mark and Rebecca, got in the water to swim. ลูกฝาแฝด2 คนนะครับก็ลงไปว่ายน้ำ And the children of our friends, Dale and Nikki, Esther and Luke got in the water and was swimming. แล้วก็ลูกของครอบครัวหนึ่งก็ลงไปว่ายน้ำด้วยเช่นเดียวกัน But we don't know what happened. Suddenly there was some undercurrent. Something happened. Suddenly the water seemed to go very fast. หลังจากนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็มีคลื่นเกิดขึ้นใต้น้ำนะครับซึ่งแรงมากเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร And it took the children and started to pull them out from the shore. แล้วคลื่นนั้นก็ดึงลากเอาเด็กทั้งพวกนี้กลุ่มนี้ออกไปจากฝั่ง So Dale, the father of the other 2, jumped into the water คุณพ่อของลูกอีกคู่หนึ่งก็กระโดดลงไปในน้ำ and reached his 2 children and pushed them back. พยายามจะดึงลูกของเขา2 คนกลับมาที่ฝั่ง My husband Bill jumped in the water and tried to reach our son Mark. แล้วก็สามีของอาจารย์ก็ลงไปน้ำเหมือนกันเพื่อจะเอาลูกมาร์คขึ้นมา And my husband said the current was really strong. You just felt like you were being pulled down. สามีบอกว่าคลื่นแรงมากดูเหมือนว่าคลื่นกำลังดูดเราลงไปในที่ลึก And someone threw them a tire tube. A tire tube. ตอนนั้นเราก็มียางรถยนต์เนี่ยนะ And my husband was able to grab onto it, and he was able to get Mark to the tire แล้วก็ tube. สามีของอาจารย์ก็สามารถที่จะใช้ยางรถยนต์แล้วช่วยมาร์คขึ้นมาได้ But our daughter was quite a ways away. แต่ว่าลูกสาวถูกซัดออกไปไกลแล้ว And Dale was going towards the other father, was going towards Rebecca when he went under. คุณเดลก็จะไปช่วยของลูกสาวอีกคนนึง And he drowned. แล้วก็เขาก็จมน้ำ And Rebecca, my daughter, said, "Mom, I felt something push me." ลูกสาวบอกว่าแม่มีบางอย่างที่พยายามจะดึงเขาหรือผลักเขาออกไป And we said, "Was Uncle Dale?" She said, "No, it wasn't Uncle Dale. He wasn't close enough to me." คิดว่าเราถามว่าเป็นคุณเดลหรือเปล่าที่พยายามจะผลักเขาออกไปบอกไม่ใช่มันเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใกล้กว่านั้น So we always say an angel pushed Rebecca เราคิดว่าเป็นทูตสวรรค์ towards her dad, ที่ผลักเธอให้มาเข้าใกล้คุณพ่อของเธอ and she was able to grab onto the life และใน raft. ที่สุดเขาก็สามารถที่จะเอามือคว้าจับ But ยาง Dale, นั้น our ได้ friend, died. แต่ว่าเพื่อนของเขานะครับชื่อเดลเสียชีวิตในวันนั้น So while we saw God's protection, physical protection on our daughter, เขาพยายามที่จะปกป้องลูก we ของ lost เรา our friend.
เขาได้รับลูกเขาได้รับการปกป้องแต่เขาก็สูญเสียเพื่อนของเขาไป And we don't understand why when these things ทุกวัน happen นี้ to อาจารย์ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น 2 weeks later สัปดาห์ต่อมา we were at Adele died and of course it was a very difficult time นั้นเป็นช่วงเวลาที่ลำบากเพราะว่าเดลเสียชีวิต but we felt the love and care of the Pakistani Christian community แต่เราได้รับความรักความห่วงใยจากพี่น้องในชุมชนคริส and เตียน the อย่างมาก missionary community as well I don't have time to go into all โด the ยเฉพาะอย่าง details ยิ่ง here จากชุมชน tonight ของพี่น้องมิชชันนารีที่ไม่มีเวลาพอที่จะเข้าไปในรายละเอียดนะครับ 2 weeks later our children went back to school they were in the hills in Murray 7,000 feet above sea level they were at a Christian boarding school ลูกเขากลับไปโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะไปยังโรงเรียนที่อยู่บนเนินเขา they were back in school and things were going okay I had been to the school that morning อาจารย์ก็ไปเยี่ยมที่โรงเรียนไปได้ดีนะครับวันนั้นอาจารย์ไปเยี่ยมที่โรงเรียน because of some interser work I was doing เพราะว่ามีภารกิจที่ทำที่นั่น I left the school at break time when the children were out for their recess อาจารย์ออกจากโรงเรียนในช่วงเบรกและเด็กกำลังพัก and I noticed my daughter was with her friends across the road เพื่อน at the ลู little กสาวก็อยู่กับ store เพื่อนที่อยู่ข้ามถนนอีกฝั่งหนึ่งที่มีร้านขายของ I got back to where I was staying อาจารย์ก็ข้ามมาจากที่อาจารย์อยู่ and the watchman there said to me I think there's something wrong happening at the school ยามที่นั่นบอกอาจารย์บอกว่ามีบางอย่างผิดปกติที่โรงเรียน he said I heard there was firing ได้ข่าวว่ามันมีการยิงปืนที่นั่น I was living in an apartment where other mothers with kids at the school were so we all got together we tried to phone พวกเราที่เป็นคุณแม่ก็พยายามที่จะโทรหาลูกๆที่อยู่โรงเรียน couldn't get through เราไม่สามารถที่จะติดต่อได้ so we quickly got together and got something we got like a song towel basically to get back to the จาก school นั้นเราก็พยายามหารถนะครับอาจจะเป็นรถกระบะรถปิกอัพเพื่อจะกลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งพวกแม่ทั้งหลาย when we got near the school we knew there was something had gone on เมื่อเรามาถึงโรงเรียนเรารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นั่น there was traffic backed up and cars weren't allowed ahead เราไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องข้างใน we went up to the school and knocked on the door เราก็ไปในโรงเรียนแล้วไปเคาะตามห้อง and one of the teachers answered and he said ครูคนหนึ่งตอบว่า he said there's been an attack on the school มีการโจมตีโรงเรียน 3 terrorists มีโจรก่อการร้าย3 คนเข้ามาในโรง tried เรี to ยน enter the school และพยายามจะเข้ามาในโรงเรียน they killed 6 national workers และฆ่าคนงานที่เป็นคนท้องถิ่นนะครับ6 คนด้วยกันวันนั้น but the children are all safe แต่เด็กทุกคนปลอดภัย and God worked in again I could tell you lots of stories about that incident ที่จริงอาจารย์มีเรื่องอีกเยอะที่จะเล่าให้ฟังแต่เห็นการทำงานนั้นยิ่งใหญ่ของพระเจ้า again God worked in miraculous พ way ระเจ้าทำงานอย่างอัศจรรย์ในวิธีทาง there ที่ was อัศจรรย์ I think 120 students at the school plus staff you know both Pakistani and national I don't know how many Pakistani and national staff but 6 died ในจำนวนทั้งนักเรียนและเจ้าหน้าที่ประมาณ100 กว่าคน6 คนเสียชีวิต so there's just very beautiful stories of how God protected various people in different ways นี่เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าทรงปกป้องมนุษย์หรือทุกคนในทิศทางวิธีการที่แตกต่างกัน yet 6 people died 6 แต่ Pakistanis ถึง died ขนาดนั้นก็ยังมี6 คนชาวปากีสถานที่เสียชีวิตในวันนั้น so we don't understand why อาจารย์ก็ God ยังไม่ will เข้า one ใจ day reveal it when we reach heaven ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้เข้าใจเมื่อไปสวรรค์ but we recognize that in missions แต่เรารู้ว่าในการทำพันธกิจ there is risk มี and ความ there เสี่ is ยง suffering และมีความทุกข์ลำบาก but we know we trust a one who is in complete control แต่เรารู้ว่าเราไว้ใจในพระองค์ที่ทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ and we can trust him for our future and our kids' future และเราสามารถที่จะมอบอนาคตของเราและลูกของเราไว้กับท่านผู้นี้ and during all the time in Pakistan we have never felt God is saying go back to Canada เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ปากีสถานอาจารย์ได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าหรือความปกป้องของพระเจ้าตลอดเวลา the day will come อยู่มาจะมีอยู่วันหนึ่ง when God will tell us to move on และพระเจ้าจะบอกว่า but เกิดอะไร during ขึ้น all the difficult times and then this is just a couple times I'm telling you but during all the difficult times we face there ตลอดเวลาที่เราเผชิญความยากลำบากที่อยู่ที่นั่น His grace has been sufficient พระคุณของพระเจ้าเพียงพอเสมอสำหรับพวกเราที่นั่น even through when you're going through the hardest times we know that He's in control ultimately in control and we have to trust that we have that hope แม้ในยามที่เราเผชิญความยากลำบากแต่พระองค์ก็ยังควบคุมทุกสิ่งเอาไว้
So as Christians, we can respond in different ways. ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราจะตอบสนองแตกต่างกันออกไป My time is up. I just wanted to just give you 3 instances how we can respond, and sometimes it's appropriate to respond this way. อาจารย์บอกว่าอยากจะขอให้ข้อแนะนำสัก 2-3 อย่างว่าเราวิธีการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น If you remember when Jesus was born, after he was born, Herod was trying to kill all the children, and God came in a dream to Joseph and told him to get out. Sometimes we have to flee. Sometimes Jesus was a refugee. คำแนะนำแรกก็คือบางครั้งเราจะต้องหนีนะครับเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้เกิดช่วงที่พระเยซูคริสต์เกิดเนี่ยนะครับมีการข่มเหงจากเฮโรดแล้วก็โยเซฟกับมารีต้องหนีไปยังอียิปต์ So sometimes God tells us to go. บางครั้งพระเจ้าบอกให้เราไปนะครับอย่าอยู่ต้องหนี We've heard the verse about Paul being sent to Jerusalem. Sometimes we know something bad is coming, but we accept that risk. แต่บางครั้งเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับในบางกรณี And sometimes, like after Jesus rose from the dead, and remember his friends around the Emmaus Road, leaving Jerusalem, and they were talking about what had happened in Jerusalem, and they didn't recognize that Jesus was with them. เหตุการณ์ที่พระเยซูมาเจอคน2 คนที่ถนนไปทางเอมาอูนะครับ2 คนจำพระเยซูไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น They just couldn't understand why God allowed Jesus 2 คนคุยกันบอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าต้องยอมให้พระเยซูตาย They couldn't understand what purpose was this. เขาไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร And they didn't recognize Jesus, but Jesus was with them in the situation. เขาไม่จำพระเยซูไม่ได้แต่ในสถานการณ์นั้นพระเยซูอยู่กับเขา So I want to encourage you tonight, whatever God is calling you อาจารย์อยากหนุนใจว่าไม่ว่าพระเจ้าจะเรียกเราไปทำอะไรก็ตาม He is with you even when we don't recognize พระองค์ that อยู่กับ He's เราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม there. Thank you for your ขอบ attention. คุณ I'm ครับ sorry my ขอบ time คุณ is ครั up. บขออภัยที่เลยเวลามา5 นาที